สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของ KJ อีกครั้งนะคะในวิดีโอนี้นะคะ KJ ก็จะมาสอนเพื่อนๆถักกระเป๋าตัวนี้เลยทุกคนน้องน่ารักมากๆเลยนี่ก็คือ KJ ตั้งชื่อให้น้องนะคะก็คือชื่อว่าน้องปังก้อนนะคะก็ถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามใน Facebook นะคะก็สามารถไปติดตามใน Facebook ได้นะคะก็คือ KJ จะอัปเดตวิดีโอทุกวันเลยนะคะเกี่ยวกับการถักโครเชต์หรือว่าการถักอะไรทุกอย่างในชีวิตประจำวันนะคะก็คือ KJ จะอัปเดตทุกวันเลยใน Facebook นะคะยังไงก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะแล้วก็กระเป๋าใบนี้นะคะ KJ ได้แรงบันดาลใจมาจากภาพหนึ่งใน Pinterest นะคะยังไงก็ต้องขอบคุณเจ้าของภาพด้วยนะคะสำหรับไอเดียกระเป๋าน่ารักแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะก็คือเจ้าของภาพเนี่ยอนุญาตให้ KJ นะคะนำไอเดียมาถักเป็นสอนวิดีโอแบบนี้นะคะให้เพื่อนๆได้เอาไปถักตามกันนะคะยังไงก็ต้องขอบคุณเจ้าของภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็กระเป๋าตัวนี้นะคะ KJ ถักแตกต่างจากต้นฉบับนิดนึงนะคะในช่วงตัวสายของกระเป๋านะคะเพราะว่าตัวต้นฉบับอะค่ะเขาจะเป็นสายกลมสั้นแบบถือใช่ไหมคะแต่เนี้ย KJ ถักให้สายเขาเป็นแบบแบนแล้วก็ยาวเวลาเราสะพายเนี่ยเราจะไม่เจ็บบ่านะคะนี่ก็คือสะพายข้างออกมาก็คือน้องน่ารักมากๆเลยทุกคนแล้วก็ตัวสีฟ้าเนี่ยก็น่ารักเหมือนกันเลยนะคะการตกแต่งเนี่ย KJ ก็จะตกแต่งให้มันแตกต่างกันก็คือเพื่อนสามารถตกแต่งได้ตามใจเพื่อนๆเลยนะคะก็คือนี่ก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะก็กระเป๋าใบนี้นะคะเป็นอีกใบหนึ่งนะคะที่ KJ แนะนำให้เพื่อนๆนะคะเอาไปถักตามกันแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆมันน่ารักมากจริงๆนะคะนี่มันค่อนข้างที่จะเทรนดี้เลยนะเพื่อนๆนี่ก็คือน้องก็จะน่ารักแบบนี้จริงๆนี่ก็ยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการถักกันเลยนะคะค่ะสำหรับอุปกรณ์ในวิดีโอนี้นะคะ KJ จะใช้เป็นเชือกฟอกธรรมดานะคะขนาดเส้นจะอยู่ที่2ถึง2.5มิลนะคะจะใช้ทั้งหมด2ม้วน2ม้วนนี่ยังเหลือนะคะ1ม้วนเนี่ยจะมีทั้งหมด200กรัมนะคะ KJ คิดว่า KJ ใช้ไปประมาณ380กรัมน่าจะได้นะคะแต่ก็2ม้วนเนี่ยยังเหลือแต่เพื่อนๆก็สามารถใช้ไหมได้ทุกชนิดเลยนะคะแต่ว่าไหมที่ KJ แนะนำก็จะเป็น เชือกฟอกแบบธรรมดานะคะตัวกระเป๋ามันจะอยู่ทรงแล้วก็สวยกว่านะคะส่วนขนาดเข็มที่ใช้นะคะ KJ จะใช้เป็นเบอร์5/0นะคะหรือว่าขนาด3มิลนะคะแล้วก็จะมีเป็น Stitch Marker กรรไกรแล้วก็เข็มเก็บปลายไหมนะคะตัวเข็มเก็บปลายไหมอะค่ะแนะนำว่าให้ใช้เป็นหัวแหลมสักนิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะเอาไว้เย็บติดกับตัวซิปด้วยนะคะแล้วก็จะมีซิปนะคะจะใช้2ขนาดนะคะขนาดแรกก็จะอยู่ที่4นิ้วนะคะหรือเพื่อนๆจะใช้3นิ้วก็ได้เหมือนกันเลยนะคะแล้วก็อีกขนาดหนึ่งก็จะเป็น12นิ้วนะคะตัวนี้ KJ จะใช้ของแบรนด์นี้นะคะเพราะว่าตัวซิปเขาจะมีความลื่นนะคะแล้วก็จะมีเป็นกระดุมแม่เหล็กนะคะตัวกระดุมแม่เหล็กเนี่ยจะใช้อยู่ที่ประมาณขนาด14มิลนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะแล้วก็จะมีเป็นตัวห่วงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะตัวนี้นะคะจะอยู่ที่20x13มิลนะคะอันนี้เพื่อนๆก็สามารถไปเซิร์ชดูได้นะคะเราจะใช้ทั้งหมด4ชิ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะ ค่ะเราก็จะมาเริ่มถักในส่วนของตัวกระเป๋ากันก่อนเลยนะคะเริ่มต้นนะคะเราก็จะพันสลิปน็อตจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด40โซ่นะคะหรือว่าตามความยาวของตัวกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการได้เลยค่ะค่ะหลังจากที่ถักครบ40โซ่แล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเรามาเริ่มในแถวที่1กันเลยนะคะเริ่มต้นนะคะเราก็จะถักโซ่1 หลังจากนั้นนะคะเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะให้ครบทั้งหมด 40x นะคะเราจะแทงลงไปในโซ่ที่2นับจากเข็มนะคะแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่2นะคะเราก็จะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่1
ลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะค่ะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวที่3แล้วก็แถวอื่นๆเราจะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด24แถวนะคะก็เราจะถักให้ครบทั้งหมด24แถวนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักครบ24แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะถัก x นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะก็คือเริ่มต้นนะคะให้เรานะคะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักตรงนี้นะคะหลักตรงนี้ก็คือหลักสุดท้ายนะคะให้เราถัก 1x ลงไปค่ะแบบนี้นะคะสำหรับมือใหม่แนะนำให้ทำตาม KJ เลยนะคะถ้าใครที่ชำนาญแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องทำตาม KJ นะคะแต่ว่า KJ จะให้สำหรับมือใหม่นะคะเขาใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะนี่ที่เราถัก x ลงไปตรงนี้1จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆมาร์ก x แรกตรงนี้อีก1นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะหลังจากที่เราถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะมาจนถึงมุมโค้งที่2ตรงนี้นะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้จะมีหลักสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะคะให้เราถัก 2x ลงไปค่ะแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะมาจนถึงฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้เพื่อนๆจะสังเกตว่าในหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะนี่เราจะถัก 2x ลงไปค่ะจากนั้นเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะมาจนถึงฝั่งนี้ตรงนี้เราก็จะถัก 2x ลงไปจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะก็คือทั้ง4มุมเราจะมี 2x นะคะลงในทุกๆมุมเลยนะคะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะตรงจุดเริ่มต้นค่ะค่ะนี้หลังจากที่เราถักวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็คือตรงมุมทั้ง3มุมตรงนี้นะคะจะมี 2x อยู่ในหลักเดียวกันนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะเอา Stitch Marker ตรงนี้ออกนะคะแล้วก็ถักอีก 1x ลงไปตรงนี้ตรงมุมตรงนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด 2x แบบนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆตัดไหมได้เลยค่ะแล้วเราก็จะเก็บปลายไหมนะคะโดยวิธีการเก็บปลายไหมนะคะก็คือเราจะเอา Stitch Marker ตรงนี้ออกนะคะแล้วเราก็จะแทงเข็มลงไปตรงหลักตรงนี้นี่นะคะก็คือดึงให้แนบชิดแบบนี้เลยนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆจะเห็นว่าหลักแรกกับหลักสุดท้ายจะติดกันแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะเก็บไหมให้เรียบร้อยนะคะเราเช็คด้วยค่ะดึงให้หมดแบบนี้วางให้จับกันเลยค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่เราจะถักทั้งหมดนะคะ2แผ่นแบบนี้เลยนะคะขนาดของชิ้นงานนะคะความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ23เซนติเมตรครึ่งนะคะส่วนความสูง
ก็จะอยู่ที่ประมาณ13เซนติเมตรนะคะนี่เดี๋ยวยังไงแล้วเราไปดูขั้นตอนถัดไปกันเลยนะคะค่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มถักฐานนะคะเราก็จะมาหาจำนวนหลักของฐานกันก่อนนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะใช้ Stitch Marker นะคะลองมาร์กจุดดูนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ตัวด้านข้างของกระเป๋าเนี่ยมีความสูงประมาณไหนนะคะก็สามารถใช้ Stitch Marker ลองมาร์กดูนะคะหลังจากนั้นก็นับจำนวนหลักตรงข้างล่างตรงนี้ค่ะได้เท่าไหร่ก็ถักจำนวนแถวของฐานตามจำนวนหลักที่เพื่อนๆได้นะคะของ KJ เนี่ยด้านล่างตรงนี้นะคะจะอยู่ที่ทั้งหมด74หลักนะคะก็ KJ จะถักตัวฐานเนี่ยทั้งหมด74แถวนะคะนี่ก็ใครที่อยากมาร์กจุดตามของ KJ นะคะให้เพื่อนๆสังเกตง่ายๆเลยนะคะตรงมุมตรงเนี้ยเราจะมี x ทั้งหมด2 x ใช่ไหมคะแล้วให้เรานับจาก x ตรงเนี้ยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็มาร์กหลักที่9ไว้นะคะฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้เราจะมี 2x ใช่ไหมคะตรงมุมตรงเนี้ย1 2ให้เราเริ่มนับจากหลักตรงนี้นะคะก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็มาร์กหลักที่9ไว้นี่นะคะแบบนี้ก็ถ้าใครอยากได้สูงกว่านี้ก็ให้มาร์กให้เท่ากันทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักฐานกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักฐานของตัวกระเป๋ากันนะคะก็เริ่มต้นเราก็จะพันสลิปน็อตหลังจากนั้นเราจะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด14โซ่ค่ะแบบนี้นะคะต่อไปนะคะเรามาเริ่มในแถวที่1กันเลยนะคะเริ่มต้นเราก็จะถักโซ่1จากนั้นนะคะเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะให้ได้ครบทั้งหมด14x นะคะก็เราจะเริ่มต้นจากการถักลงไปในโซ่ที่2นะคะนี่นะคะแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่2นะคะเราก็จะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะค่ะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวที่3แล้วก็แถวอื่นๆนะคะเราก็จะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้หลังจากที่ถักนะคะได้ทั้งหมด74แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะถัก x นะคะวนรอบชิ้นงานนะคะมาจนถึงฝั่งตรงนี้นะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะถัก x ลงไปนี่นะคะตรงหลักตรงนี้นะคะนี่อันนี้จะเป็นหลักสุดท้ายใช่ไหมคะให้เราถักอีก1x ลงไปตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้ก็จะมี 2x นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะเราจะถัก x นะคะลงในทุกๆหลักมาจนถึงนี่นะคะหลักสุดท้ายฝั่งนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้เราก็ถัก x นะคะมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะตรงหลักสุดท้ายตรงนี้เราจะถัก 2x ลงไปนะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะมาจนถึงหลักสุดท้ายอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะคะตรงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะเราก็จะถัก 2x ลงไปนะคะหลังจากนั้นก็ถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักแบบนี้นะคะมาจนถึงตรงนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะนี้หลังจากที่เรานะคะถักวนรอบนะคะมาจนถึงฝั่งนี้นะคะตรงเนี้ยแถวตรงเนี้ยมันจะเป็นแถวที่74ที่เพื่อนๆถักจบไปใช่ไหมคะในหลักแรกตรงเนี้ยค่ะของแถวที่74อะให้เพื่อนๆถัก x ลงไปอีก1 x นะคะนี่เพื่อนๆก็จะสังเกตว่าฝั่งเนี้ยจะมี2 x ฝั่งนี้ก็จะมี2 x เหมือนกันนะคะแล้วก็มุมตรงนี้ก็จะมี2 x เหมือนกันเลยนะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆตัดไหมได้เลยแล้วก็เก็บไหมให้เรียบร้อยนะคะโดยเราจะแทงลงไปตรงหลักตรงนี้นะคะแล้วก็ดึงให้แน่นเลยแบบนี้แล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นก็ตัดไหมได้เลยนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะก่อนที่เราจะไปถักด้านบนที่ติดกับตัวซิปของกระเป๋านะคะเราก็จะต้องมาหาอ่าจำนวนหลักด้านบนตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อที่จะเอาไปถักตัวด้านบนของซิปนะคะก็อันนี้ก็คือจุดที่เรามาร์กแล้วเราก็ถักฐานด้านล่างตรงนี้ใช่ไหมคะก็ให้เพื่อนๆนับหลักตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือหลักที่มี Stitch Marker อยู่ให้เพื่อนๆนับหลักเริ่มจากหลักตรงนี้นะคะมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ใกล้กับหลักที่มี Stitch Marker อะค่ะของ KJ นะคะจะอยู่ที่ทั้งหมด56หลักนะคะตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆลองไปนับด้านบนกันดูนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้มาร์กจุดเหมือนของ KJ นะคะถ้าใครมาร์กจุดเหมือนของ KJ นะคะก็ด้านบนตรงนี้นะคะที่เย็บติดกับซิปเนี่ยเราจะถักทั้งหมด56หลักนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะเราก็มาเริ่มถักด้านบนของตัวกระเป๋าที่ติดกับซิปกันเลยนะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆพันสลิปเนาะหลังจากนั้นก็ให้ถักโซ่ขึ้นไปตามจำนวนหลักด้านบนตรงนี้นะคะของ KJ จะอยู่ที่56หลักนะคะ KJ ก็จะถักโซ่ทั้งหมด56โซ่นะคะค่ะนี่หลังจากที่ถักโซ่นะคะครบตามจำนวนแล้วนะคะต่อไปนะคะเรามาเริ่มในแถวที่1กันเลยนะคะเริ่มต้นนะคะเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยแต่เราจะถักลงในเส้นด้านหลังตรงนี้นะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆถัก x ลงไปในโซ่ที่2นับจากเข็มนะคะลงในเส้นข้างหลังแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะนี่เราจะถักแบบนี้นะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ต่อไปนะคะแถวที่2นะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะเราจะถักแบบนี้นะคะไปจนสุดแถวเลยค่ะนี่นะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะในแถวที่3ถึงแถวที่8นะคะเราจะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้เราก็ถักนะคะจนครบ8แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะแถวที่9นะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นนะคะเราจะถัก x นะคะลงไปทั้งหมด4หลักนะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักโซ่นะคะทั้งหมด48โซ่นะคะ
ค่ะหลังจากที่ถักครบ48โซ่แล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆเช็คตัวโซ่ก่อนนะคะก่อนที่จะเชื่อมต่อนะคะจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักที่4นะคะก็คือ1 2 3 4ตรงนี้นะคะก็คือนับจากฝั่งนี้นะคะ1 2 3 4ถัก x ลงไปค่ะจากนั้นเราก็จะถัก x ลงไปในหลักที่เหลือนะคะนี่นะคะแถวที่9เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือมันจะเป็นช่องที่เราจะเอาไว้ใส่ซิปนะคะโอเคค่ะต่อไปแถวที่10นะคะเราก็จะถักโซ่1เช็คชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก x ลงไปนะคะทั้งหมด 4x แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะในทุกๆโซ่เลยนะคะ โดยเราจะถักลงไปในด้านหลังนะคะ ก็คือเพื่อนๆถ้าพลิกก็จะเห็นว่าโซ่จะอยู่ตรงเส้นจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะนี่ก็ให้เพื่อนๆนะคะพลิกมันในหลักแรกอะค่ะมันจะแทงยากนิดนึงนะคะนี่แบบนี้แล้วเราก็ถัก x เราถักโซ่ทั้งหมด48โซ่นะคะเราก็จะถัก x นะคะให้ครบทั้งหมด48x นะคะนี่โดยเราจะถักด้านหลังแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในหลักที่เหลือตรงนี้นะคะนี่แบบนี้นะคะแถวที่10เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะแถวที่11เราก็จะเริ่มต้นโดยการถักโซ่1พลิกชิ้นงานจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ต่อไปนะคะแถวที่12ถึงแถวที่17เราจะถักเหมือนแถวที่11เลยนะคะก็คือเราจะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะก็ถ้าพลิกกลับมาฝั่งนี้เพื่อนๆจะสังเกตง่ายๆเลยนะคะฝั่งนี้จะมีทั้งหมด8หลัก8แถวใช่ไหมคะฝั่งนี้เราก็จะถักให้ครบทั้งหมด8แถวด้วยตรงนี้เราได้2แถวแล้วเราจะถักเพิ่มอีก6แถวนะคะก็คือรวมเป็น17แถวพอดีนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆตัดไหมนะคะนี่แล้วก็ถักโซ่1ตัดไหมได้เลยแบบนี้นี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะถ้าน้องมีความแบบว่าหงิกงอนิดนึงไม่เป็นไรนะคะเราก็จัดทรงให้เขาเรียบตรงแบบนี้นะคะเพราะว่าเวลาเราเย็บกับตัวซิปเนี่ยมันจะได้เย็บง่ายๆนะคะนี่ประมาณนี้เลยค่ะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวสายของตัวกระเป๋ากันนะคะนี่ตัวนี้เลยนะคะก็เริ่มต้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนำห่วงสี่เหลี่ยมมาแบบนี้นะคะแล้วก็นำไหมขึ้นมาแล้วเราจะแทงเข็มลงไปตรงห่วงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะเกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงถักโซ่1ล็อกแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะจำนวน 6x นะคะวิธีการนะคะก็คือเราจะถักเก็บปลายไหมด้านหลังตรงนี้ไปด้วยนะคะแบบนี้เราก็จะดึงตัวไหมตรงนี้ให้แน่นนิดนึงแบบนี้อันนี้เราได้ 1x แล้วนะคะเราจะถักให้ครบทั้งหมด 4x ค่ะ
แบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้ตัวสายอะค่ะมีขนาดที่กว้างกว่านี้นะคะก็สามารถเพิ่มเป็น5 ถึง 6x ได้นะคะแต่ KJ อยากได้สักประมาณนี้ก็คือจะเป็น 4x แบบนี้เลยนะคะนี่ต่อไปนะคะเราจะมาเริ่มอันนี้เราจะนับเป็นแถวที่1แล้วนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาขึ้นตัวสายกันเลยนะคะก็เริ่มต้นเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะแต่เราจะถักใน back loop นะคะนี่แบบนี้เลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานแล้วเราจะแทงเข็มลงไปนี่นะคะเพื่อนๆจะสังเกตเราจะแทงเข็มลงไปเส้นเดียวตรงนี้ใช่ไหมคะ1แล้วเราก็จะแทงอีกเส้นหนึ่งตรงนี้ด้านล่างตรงนี้นะคะนี่แบบนี้นะคะมันจะมีทั้งหมด3ห่วงแบบนี้นะคะให้เพื่อนๆเกี่ยวลวดผ่าน2ห่วงแบบนี้แล้วก็เกี่ยวลวดผ่านอีก2ห่วงแบบนี้นะคะเราก็จะแทงเข็มแบบนี้เราก็แทงลงไปอีก1เส้นตรงด้านล่างตรงนี้เกี่ยวไหมขึ้นมาลอดผ่าน2ห่วงแล้วก็ลอดผ่าน2ห่วงแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะแทงลงไปตรง1เส้นแบบนี้เราก็จะมีเส้นข้างล่างอีก1เส้นแบบนี้เกี่ยวไหมขึ้นมาลอดผ่าน2ห่วงแล้วก็ลอดผ่าน2ห่วงอีก1ครั้งนะคะนี่อันสุดท้ายจะดูยากนิดนึงแต่ก็นี่นะคะนี่1แล้วก็เส้นที่2แบบนี้นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงเราก็เกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงก็จะออกมาแบบนี้นะคะต่อไปเราก็จะถักโซ่1แล้วแพทเทิร์นมันก็จะซ้ำกันแล้วนะคะก็คือถักโซ่1พลิกชิ้นงานแล้วอันนี้มันจะดูง่ายแล้วนะคะก็คือเราจะแทงเข็มลงเส้นที่1แล้วก็เส้นที่2ตรงด้านล่างตรงนี้มันจะมี2เส้นเห็นไหมคะเราจะเกี่ยวแค่เส้นเดียวก็คือแทงลงตรงนี้แล้วก็อีก1เส้นตรงนี้นะคะนี่เกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมรอบผ่าน2ห่วงแบบนี้นะคะนี่เราก็จะได้แบบนี้แถวอื่นๆเราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะแบบนี้นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะจนได้ความยาวของสายที่เพื่อนๆต้องการนะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้ความยาวสายเท่ากับของ KJ นะคะวิธีการนับนะคะให้เพื่อนๆนับจากตรงนี้นี่นะคะที่มันเป็นลักษณะแบบนี้นี่ก็คือฝั่งที่เราเริ่มต้นนะคะอันนี้ก็คือฝั่งที่เราเริ่มต้น KJ จะนับแบบนี้1อันนี้แถวที่1 2 3 4 5 6แบบนี้ขึ้นไปจนนับจนได้ครบทั้งหมด81แถวตรงนี้ก็คือจะเป็นแถวที่81นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราถักครบ81แถวแล้วนะคะหรือว่าถักครบตามจำนวนความยาวของสายที่เพื่อนๆต้องการนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักครบ81แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะนำห่วงสี่เหลี่ยมมาแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะทาบกับตัวชิ้นงานแบบนี้นะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆแทง2เส้นแบบนี้นะคะจากนั้นก็เกี่ยวไหมแบบนี้นะคะแท
ง2เส้นแบบนี้เกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมรอบผ่อน2แบบนี้นะคะนี่ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆตัดไหมได้เลยแล้วก็ใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะเก็บงานให้เรียบร้อยเลยค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่เราจะถักตัวสายนะคะทั้งหมด2เส้นนะคะตัวสายตรงนี้นะคะความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ63เซนติเมตรนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยนะคะว่าอยากได้สายสั้นยาวประมาณไหนนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยเราจะถักตัวสายตรงนี้นะคะทั้งหมด2เส้นนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวกระเป๋าด้านหน้านะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆพันสลิปน็อตจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด14โซ่ค่ะค่ะหลังจากที่ถักครบ14โซ่แล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปเรามาเริ่มต้นในแถวที่1กันเลยนะคะเริ่มต้นเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปตรงโซ่ที่2นับจากเข็มค่ะมือใหม่แนะนำให้ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักเลขไว้ทุกครั้งเลยนะคะที่ขึ้นต้นแถวใหม่นะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะให้ครบทั้งหมด14 x นะคะนี่นะคะแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปแถวที่2นะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ในแถวที่3ขึ้นไปนะคะเราจะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด14แถวนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะหลังจากที่ถักครบทั้งหมด14แถวแล้วนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักครบ14แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักx นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะโดยเราจะเริ่มต้นนะคะโดยเราจะถักลงไปตรงหลักตรงนี้นะคะ 1x นี่นะคะแบบนี้นะคะสำหรับมือใหม่แนะนำให้ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักนี้ไว้นะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะหลังจากที่เราถักมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะของมุมชิ้นงานนะคะตรงมุมอะค่ะตรงมุมเราข้างล่างตรงนี้ค่ะเราจะถัก 2x นะคะก็คือตรงหลักตรงนี้นะคะเราจะถัก 2x ลงไปค่ะแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักแบบนี้นะคะพอเราถักมาจนถึงมุมของชิ้นงานตรงนี้เราจะถัก 2x ลงไปนะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะมาจนถึงหลักตรงนี้นะคะนี่แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะพอเราถักมาจนถึงฝั่งตรงนี้แล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะถัก x นะคะวนรอบ
มาจนถึงฝั่งนี้นะคะจำนวน2แถวนะคะโดยที่เราจะไม่เพิ่มจำนวนหลักตรงมุมโค้งแล้วนะคะก็คือถัก x ลงในทุกๆหลักมาจนถึงฝั่งนี้นะคะถักโซ่1คือชิ้นงานแล้วก็ถัก x ลงไปในทุกๆหลักแบบนี้นะคะวนมาจนถึงฝั่งนี้นะคะพอมาถึงฝั่งนี้เราก็จะถักโซ่1คลิกชิ้นงานแล้วก็ถัก x กลับมาอีก1ครั้งนะคะก็จะได้2แถวนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราถักวนรอบ2รอบแล้วนะคะรวมหลักแถวตรงนี้ด้วยก็จะเป็น3แถวพอดีนะคะตรงนี้ก็หลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆตัดไหมได้เลยแต่เหลือปลายไหมเอาไว้เย็บตัวกระเป๋านิดนึงนะคะนี่ประมาณนี้แบบนี้นะคะต่อไปนะคะเราก็จะถักตัวฝาปิดของกระเป๋าด้านหน้าด้วยนะคะอันนี้ KJ จะไม่ทำให้ดูนะคะเพราะว่าแพทเทิร์นมันจะคล้ายๆกันนะคะก็เดี๋ยว KJ จะขึ้นรายละเอียดตรงนี้ไว้ให้นะคะก็คือเริ่มต้นนะคะเพื่อนๆจะต้องถักโซ่ทั้งหมด16โซ่นะคะหลังจากนั้นเริ่มต้นแถวที่1ก็จะถักโซ่1นะคะแล้วก็ถัก x นะคะลงไปในโซ่ที่2หลังจากนั้นก็ถัก x ลงไปในทุกๆหลักจนได้ครบ16 x นะคะในแถวที่2เราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นถัก x ลงไปในทุกๆหลักเราจะถักนะคะทั้งหมด16แถวนะคะในส่วนตรงนี้หลังจากที่เพื่อนๆได้ครบ16แถวแล้วก็ให้เพื่อนๆถัก x วนรอบชิ้นงานนะคะแต่เราจะถัก 2x ลงทั้งหมด4มุมของชิ้นงานนะคะก็คือมุมที่1จะมี 2x มุมที่2มุมที่3แล้วก็มุมที่4จะมี 2x นะคะจากนั้นด้านข้างทั้ง4ฝั่งเนี่ยเราจะถัก 1x นะคะลงในทุกๆหลักนะคะนี่อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการถักตัวฝาปิดของกระเป๋าแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวกระเป๋าด้านหน้าที่มีซิปนะคะก็เริ่มต้นนะคะเราก็จะพันสลิปน็อตจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด18โซ่ค่ะนี่นะคะหลังจากที่ได้ครบ18โซ่แล้วนะคะต่อไปในแถวที่1นะคะเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักที่2ในโซ่ที่2นับจากเข็มนะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะให้ได้ครบทั้งหมด18x นะคะนี่นะคะแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะแถวที่2เราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวที่3ถึงแถวที่12อะค่ะเราจะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราถักครบ12แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะในแถวที่13นะคะเราก็จะเริ่มต้นโดยการถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไป 1x แบบนี้หลังจากนั้นเราจะถักโซ่นะคะทั้งหมด16โซ่ค่ะตัวโซ่เนี่ยอย่าถักให้หลวมจนเกินไปนะคะค่ะหลังจากที่ถักโซ่นะคะครบ16โซ่แล้วนะคะเราก็จะเชื่อมต่อกับฝั่งนี้นะคะแต่ก่อนที่เราจะเชื่อมต่อนะคะให้เพื่อนๆเช็คอย่าให้ตัวสายมันพลิกนะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในหลักสุดท้ายแบบนี้นี่นะคะแถวที่13เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะแถวที่14นะคะเราก็จะเริ่มต้นโดยการถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไป 1x แบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในโซ่นะคะลงในทุกๆโซ่เลยแต่เราจะถักลงในเส้นด้านหลังนะคะก็คือให้เพื่อนๆพลิกแบบนี้นะคะมันจะมีเส้นด้านหลังแบบนี้นี่เส้นด้านหลังแบบนี้นะคะมันจะ
ตรงโซ่แรกอะค่ะมันจะถักยากนิดนึงนะคะแบบนี้แล้วเราก็ถัก x ลงไปนี่นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะลงไปในทุกๆโซ่เลยมาจนถึงหลักสุดท้ายในหลักสุดท้ายเราก็จะถัก x นะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่15กับแถวที่16เราจะถักเหมือนกันนะคะก็คือเราจะถักโซ่1ทุกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะแบบนี้นะคะเราจะถักให้ครบนะคะแถวที่15แล้วก็16นะคะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้เราก็ถักนะคะจนครบทั้งหมดนะคะ16แถวนะคะรวมตรงโซ่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราจะถัก x นะคะวนรอบด้านข้างตรงนี้นะคะก็คือเราจะถักเหมือนกันเลยนะคะกับตัวนี้ตัวกระเป๋าด้านหน้าตัวนี้นะคะก็คือเริ่มต้นเพื่อนๆจะในแถวแรกนะคะถัก x ลงมาพอมาถึงมุมตรงนี้เราจะถัก 2x แล้วก็ถัก x ลงในทุกๆหลักพอมาถึงมุมฝั่งตรงนี้เราก็จะถักอีก 2x นะคะแล้วก็ถัก x ลงไปในทุกๆหลักมาจนถึงฝั่งนี้พอมาถึงฝั่งนี้เราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานแล้วก็ถัก x ลงในทุกๆหลักกลับมาแบบนี้มาจนถึงฝั่งนี้โดยที่เราจะไม่เพิ่มตรง x แล้วนะคะในแถวที่2แล้วเราก็ถักเพิ่มอีกแถวหนึ่งนะคะก็คือรวมทั้งหมดจะเป็น3แถวในส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะแถวแรกเราจะเพิ่ม 2x ตรงมุมของชิ้นงานด้านล่าง2มุมตรงนี้นะคะส่วนแถวที่2กับแถวที่3เนี่ยเราจะถัก x วนรอบโดยเราจะไม่เพิ่มx นะคะตรงมุมชิ้นงานด้านล่างตรงนี้แล้วนะคะก็คือ KJ จะไม่ทำให้ดูแล้วนะคะก็คือวิธีการถักเหมือนอันนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะนี่นะคะหลังจากที่ถักเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะตอนที่เพื่อนๆตัดปลายไหมอะค่ะเหลือปลายไหมไว้นะคะสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเราจะเอาไว้เย็บตัวขอบตรงนี้กันนะคะนี่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเย็บตัวซิปนี่นะคะเข้ากับตัวกระเป๋าเข้าด้วยกันนะคะตัวซิปตัวนี้มันจะขนาดมันจะใหญ่กว่าตัวปากของซิปนิดนึงนะคะ KJ ก็เลยจะเอาดึงซิปออกมาสักประมาณนี้นะคะแล้วเราก็จะใส่ซิปเข้าไปแบบนี้นี่นะคะแบบนี้ส่วนฝั่งนี้ที่เหลือเราค่อยตัดทิ้งตอนที่เราถักเสร็จได้เหมือนกันเลยนะคะก็วิธีการเย็บนะคะเราจะใช้เข็มเก็บปลายไหมแบบปลายแหลมนะคะแล้วก็ใช้ไหมสอดเข้าในเข็มแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะทาบเข้าไปแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะแทงเข็มจากด้านล่างขึ้นมาแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะเย็บก็คือเราจะแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปตรงนี้นี่นะคะจากนั้นเราก็จะแทงเข็มนะคะกลับขึ้นมาในหลักถัดไปแบบนี้นี่นะคะนี่เราก็จะถักสลับนี่นะคะแทงลงแล้วก็แทงขึ้นในหลักถัดไปสลับกันไปแบบนี้นะคะมาจนถึงฝั่งนี้พอมาถึงฝั่งนี้เราก็แทงกลับมาฝั่งนี้แล้วก็มาเริ่มแทงสลับเย็บสลับกันไปมาจนถึงฝั่งนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะหลังจากที่เย็บเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่นะคะอันนี้จะเป็นด้านหลังแบบนี้นะคะตรงนี้เพื่อนๆสามารถตัดออกได้นะคะถ้ามันยาวจนเกินไปแล้วหลังจากนั้นก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะก็วิธีการเก็บปลายไหมนะคะ
แล้วก็ตัดไหมได้เลยนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะวิธีการเย็บตัวซิปด้านบนนะคะเราจะทำเหมือนตัวซิปตัวนี้เลยนะคะก็คือเพื่อนๆจะต้องเอาซิปเนี่ยเอาไว้ข้างใต้ชิ้นงานแบบนี้นะคะนี่ก็จะประมาณนี้หลังจากนั้นเราจะใช้เข็มปลายแหลมตัวนี้นะคะแล้วก็สอดไหมเข้าไปแล้วเราก็จะเย็บนะคะโดยการเราจะแทงจากข้างล่างก่อนนะคะตัวปลายไหมที่เราจะเอามาเย็บอย่าลืมผูกปมตรงปลายไหมก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็จะแทงขึ้นมาตรงหลักที่1นะคะหลังจากนั้นเราก็จะแทงลงกลับไปในหลักที่2นะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะแทงขึ้นกลับมาในหลักที่3ก็คือแทงขึ้นลงสลับตัวหลักอะค่ะไปแบบนี้นะคะพอเราเย็บมาถึงฝั่งนี้ใช่ไหมคะก็ให้เราเย็บกลับขึ้นมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นหลังจากนั้นเราก็เก็บปลายไหมแล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะวิธีการเย็บก็คือจะคล้ายๆกับตัวนี้เลยนะคะเพียงแค่ว่าตัวนี้เราจะแค่เย็บไปแล้วก็เย็บกลับมาฝั่งนี้แล้วก็จบงานใช่ไหมคะแต่ของตัวกระเป๋าตรงปากกระเป๋าตรงนี้นะคะเราจะเย็บไปก่อนหลังจากนั้นเราจะเย็บกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เก็บปลายไหมตัดไหมนะคะเราจะทำทีละข้างนะคะเราจะทำข้างนี้ก่อนแล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาทำข้างนี้นะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะหลังจากที่เย็บเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้จะเป็นด้านในอันนี้ก็จะเป็นด้านนอกประมาณนี้เลยนะคะนี่เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยโอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเย็บตัวกระเป๋าด้านหน้าเนี่ยนะคะเข้ากับตัวแผ่นกระเป๋าด้านหน้าแบบนี้นะคะวิธีเย็บนะคะก็คือแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะแต่ของ KJ นะคะก็คือวิธีการเย็บนะคะเราก็จะเอาใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะสอดไหมเข้าไปแล้วเราก็จะลองวางดูก่อนนะคะว่าเราอยากให้ตัวกระเป๋าด้านหน้าเนี่ยอยู่ประมาณไหนนี่นะคะก็จะลองวางแบบนี้ดูก่อนแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวปิดด้านบนแบบนี้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะเพื่อนๆจะต้องเย็บตัวกระดุมแม่เหล็กอะค่ะเข้ากับตรงนี้ก่อนเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะเย็บตัวกระดุมแม่เหล็กอะค่ะเข้ากับตรงนี้ก่อนแล้วหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็เย็บตัวฝาปิดตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วค่อยมาเย็บฝากระดุมแม่เหล็กอีกอันหนึ่งตรงนี้นะคะเพราะว่าเวลาประกบกันมันจะได้ตรงกันนะคะส่วนวิธีการเย็บนะคะก็เป็นวิธีการเย็บง่ายๆเลยนะคะก็คือเราจะทาบกระเป๋าเข้าแบบนี้หลังจากที่เรากะระยะดูแล้วว่าเราอยากให้ตัวกระเป๋าเนี่ยอยู่ประมาณไหนอะไรยังไงนะคะหลังจากนั้นเราก็จะแทงเข็มเข้าไปแล้วก็เย็บกลับไปกลับมานะคะก็คืออันนี้เคเจจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะนี่เราก็จะแทงเข็มเข้าไปแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะเย็บกลับขึ้นมาโดยจะให้ติดกับตัวหลักด้านข้างแบบนี้นี่นะคะก็คือเย็บกลับขึ้นมาหลังจากนั้นเย็บลงแบบนี้นะคะแล้วก็เย็บกลับขึ้นมาในหลักถัดไปแบบนี้นี่นะคะ KJ จะไม่เย็บให้ดูนะคะเพราะว่าคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็คือจะยาวมากๆเลยเพราะว่ามันมีหลายขั้นตอนเยอะมากๆเลยนะคะก็เพื่อนๆลองเอาตัวกระเป๋าด้านหน้าเนี่ยค่ะลองวางกะระยะดูว่าเพื่อนๆอยากได้ประมาณไหนตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะก็ลองกะระยะดูนะคะประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่เย็บเสร็จแล้วก็ลองเอาเนี่ยตัวฝาตรงเนี้ยนะคะฝากระเป๋าตรงเนี้ยเอาลองมาทาบดูว่าอยากให้มันมีความสูงประมาณไหนอะไรยังไงนะคะนี่แล้วเราก็ตรงนี้เราก็จะเย็บเหมือนกันเลยนะคะนี่เย็บติดกับตัวกระเป๋านี่แบบนี้เลยก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะอันนี้หลังจากที่ KJ เย็บเข้าด้วยกันแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ
ด้านบนตรงนี้เราจะเย็บด้วยนะคะเพื่อนๆนี่อันนี้เคเจก็ใส่กระดุมแม่เหล็กเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็คือถ้าอยากให้งานสวยนะคะ แนะนำว่าตัวฝาปิดด้านบนตรงนี้ค่ะให้มันเท่ากันกับตรงนี้นะคะนี่ประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาประกอบตัวกระเป๋าเข้าด้วยกันนะคะก็คือตัวฐานเข้ากับตัวกระเป๋านะคะก็คืออย่างที่เพื่อนๆก่อนหน้านี้ค่ะตอนที่เราถักตัวฐานนะคะเพื่อนๆก็จะใช้สติ๊กมาร์กเกอร์มาร์กแต่ละแผ่นไว้ใช่ไหมคะก็คือแผ่นเนี้ยเราก็จะมาร์กไว้ของ KJ เนี่ยนะคะด้านล่างตรงนี้จะเป็นทั้งหมด74หลักนะคะส่วนตัวเนี้ยให้เพื่อนๆมาร์กเหมือนกันเลยนะคะกับฝั่งนี้แต่เดี๋ยว KJ จะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อตัวกระเป๋าเข้าด้วยกันนะคะก็วิธีการเชื่อมต่อนะคะไม่ได้ยากเลยนะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆนะคะพันสลิปน็อตหลังจากนั้นนะคะ KJ จะเริ่มจากฝั่งนี้นะคะนี่ฝั่งนี้ก็เริ่มต้นเลยนะคะให้เพื่อนๆนะคะนี่เราจะเริ่มประกอบจากตรงนี้นะคะก็คือมันจะเป็นรูปทรงแบบนี้ก็คือประกอบเข้าด้วยกันแบบนี้นี่นะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆนะคะแทงเข็มลงไปเราจะเอาเส้นด้านในเส้นเดียวนะคะนี่เราก็เอาสติ c มาร์กเกอร์ออกแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะเอาอีกแผ่นหนึ่งเพื่อนๆจำได้ไหมคะว่าตรงมุมเนี่ยเราก็ถัก2x เหมือนกันใช่ไหมคะเราก็จะเอา x ฝั่งนี้เราจะไม่เอา x ฝั่งนี้เราจะเอา x ฝั่งนี้นะคะเราก็จะแทงแผ่นเส้นข้างในเหมือนกันแบบนี้แล้วเราก็จะเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้ง2ห่วงเลยแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะแทงในหลักถัดไปแค่เส้นเดียวเส้นข้างในแบบนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเราจะแทงเส้นเดียวแค่เส้นข้างในแบบนี้เกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดก็คือเป็นการถักซีเลื่อนห่วงนี่นะคะในหลักถัดไปเกี่ยวเส้นข้างในแบบนี้นะคะเราก็ถักซีเลื่อนห่วงนี่นะคะแบบนี้ก็คือพยายามดูหลักให้ตรงกันนะคะอย่าข้ามหลักนะคะนี่เดี๋ยว KJ จะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คืออันนี้เส้นข้างในฝั่งนี้เราก็จะเอาเส้นข้างในเกี่ยวแบบนี้หลังจากนั้นถักซีเลื่อนห่วงนี่แบบนี้นะคะก็คือเราจะทำแบบนี้นะคะนี่มาจนถึงฝั่งนี้เลยมาถึงฝั่งนี้ตรงหลักมันจะต้องพอดีกันนะคะก็คือ74หลักตรงนี้นะคะนี่แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะหลังจากที่เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็สามารถตัดไหมออกได้เลยนะคะแบบนี้นะคะนี่อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะเชื่อมต่อเหมือนกันเลยนะคะแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราเชื่อมต่อทั้ง2ฝั่งเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ตัวสายนะคะ KJ ก็ไปเย็บตัวสายติดกับตัวกระเป๋ามาเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าถ้าเราเย็บเชื่อมต่อตัวนี้ก่อนแล้วเรามาติดสายมันค่อนข้างที่จะเย็บยากนิดนึงนะคะถามว่าเย็บได้ไหมก็เย็บได้แต่มันก็จะเย็บยากนิดนึง KJ ก็เลยเลือกที่จะเชื่อมต่อสายก่อนนะคะส่วนวิธีการติดสายของ KJ นะคะก็คือเราก็จะกะประมาณเอานะคะว่าเราอยากได้สายเนี่ยอยู่ตำแหน่งประมาณไหนนะคะหลังจากนั้นก็ใช้เข็มเก็บปลายไหมค่ะร้อยไหมเข้าแล้วก็เย็บก็คือเย็บแบบนี้ค่ะให้มันติดกัน2ฝั่งแบบนี้นะคะก็เพื่อนๆก็ลองเอามาวัดตำแหน่งดูนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือทำยังไงก็ได้ค่ะให้ตัวสายเนี่ยมันติดอยู่กับกระเป๋าแบบเนี้ย
เพื่อนๆใช้วิธีไหนก็ได้เลย แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ส่วนตัวของ KJ จะใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะ ก็คือร้อยตัวสายเนี่ยใช้ไหมอะค่ะร้อยสลับกันแบบนี้นะจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็เชื่อมต่อตัวด้านบนตรงนี้ค่ะแบบนี้เชื่อมต่อจากตรงนี้นะคะนี่มาถึงแบบนี้นะคะนี่ก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะไล่มาฝั่งนี้หลังจากนั้นก็มาด้านข้างของตัวกระเป๋าแบบนี้แล้วก็เชื่อมต่อกลับมาฝั่งนี้แบบนี้นะคะก็คือเราจะเชื่อมต่อเหมือนกันเลยนะคะเหมือนกับตัวกระเป๋าตรงนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะหลังจากที่เราเชื่อมต่อทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะหลังจากที่เชื่อมต่อทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นส่วนตัวซิปนะคะแล้วก็จะเป็นด้านหน้าแล้วก็ KJ ตกแต่งเพิ่มนะคะพวกอ c เซสซอรี่พวกเนี้ยเพื่อนๆสามารถตกแต่งได้ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะนี่น้องก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะที่ KJ ได้ทำเป็นตัวต้นแบบก่อนที่จะมาสอนเพื่อนๆนะคะนี่น้องออกมาก็คือน่ารักมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะหากใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยว KJ จะรีบกลับมาตอบให้นะคะยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ KJ ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ KJ ได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะยังไงแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะวันนี้ KJ ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ